นี่สวยเดี๋ยวไปถ่ายตรงนู้นเลยก็สวยนะมองผ่านกล้องอ่ะไม้ค่ะเลยอันนี้ซะก่อน พึ่งไอ้ต้นยางต้นนั้นดีๆอ้าว แล้วหน่อมันอยู่ตรงไหนอะพี่น้อยใหญ่เลย พี่ลองจับต้นเดี๋ยวอย่างกับตู้เย็นเลย พี่คงมีแกะสลักเลยชื้นแต่รักแต่ง อย่าไปสลากอยากกินขนาดนั้นเลยเหรอทำซื้อ5 บาทนี่ไงขายยากนะตอนนั้นเคยเห็นรูปที่เขาถ่ายที่น้ำตกแล้วนี่นะที่เจอหัวข้างเขาตัวอ้วนๆอ่ะ โอ้โหด้วย โอ้โอ้อันนั้นทำไมทำหน้าตื่นอย่างนั้น นี่เพิ่งเดินมานะ ไม่อะ ล่องูไว้ก่อน ไม่เอา น้ำตกยังเจงถ่ายมุมยอดสูงๆลงมาหน่อย ในที่สุด เราก็มาถึงน้ำตก ทีโลซู โอ้พระเจ้า เจ้าเหมือนเนี้ยตอนนั้นน่ะไปปีนไปตรงกลางเลยอันกลางนู้นเนี่ยปีนไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยไปเล่นน้ สวยแล้วพี่ สวย พี่ดูเดี๋ยวมันมีเป็นสายๆเต็มไปหมดเลย ำเล่นกลางแดดเนี่ยมันจะมีเล่นน้ำในร่มอย่างเงี้ยไปใต้ต้นไม้จริงๆถ้าเราเดินขึ้นถึงชั้นบนมันก็แค่มองมาเฉียวๆแต่ถ้าสวยๆมันคือตรงเนี้ยที่ร้านใหญ่ถ่ายรูปแล้วมีจังเลยอะมาแบบไม่มีคน เดี๋ยวมุมตรงนี้นะครับ เราจะไปเล่นน้ำ